ใครว่าบราวนี่ต้องใช้แป้งสาลีอย่างเดียววันนี้เราจะมาทำบราวนี่ที่ทั้งเข้มทั้งหนึบหวานน้อยอร่อยหนักมากค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ทำขนมของมาดามนะคะคลิปนี้มาดามจะพาเพื่อนๆทำบราวนี่แป้งข้าวเหนียวดำซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่ผสมผสานความเข้มของช็อกโกแลตกับความนุ่มหนึบของข้าวเหนียวดำสไตล์ไทยของเราค่ะแนะนำก่อนเลยค่ะเนื้อขนมบราวนี่ครั้งนี้นะคะเนื้อจะมีความหนึบๆหอมกลิ่นแป้งข้าวหวานน้อยอร่อยหนักมากค่ะเกริ่นซะนานเลยต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะรับรองได้เลยว่าง่ายมากไม่ต้องมีเตาอบหรูๆก็ทำได้นะคะแค่ใจเราพร้อมขนมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่รายละเอียดของวัตถุดิบนะคะมาดามได้ทำสูตรและขั้นตอนโดยละเอียดให้เพื่อนๆไว้ดูนะคะอยู่ที่คำอธิบายของคลิปนี้แล้วนะคะวัตถุดิบหลักๆที่ใช้ในนี้นะคะก็คือตัวแรกค่ะก็คือดาร์กช็อกโกแลตมาดามเลือกใช้แบบ 70% ขึ้นไปค่ะส่วนผงโกโก้มาดามได้เขียนไว้แล้วว่าใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ที่คำอธิบายนะคะและวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแป้งข้าวเหนียวดำตราปาแฟนซีคาร์บค่ะเพื่อนๆคงสงสัยทำไมมาดามใช้แต่ผลิตภัณฑ์ตราปาแฟนซีคาร์บนอกจากเป็นงานของมาดามแล้วนะคะมาดามอยากจะบอกว่าได้ลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจเกือบทุกชนิดเลยแต่ว่ามาดามใช้ได้ไม่ครบทุกชนิดที่เขามีนะในขั้นตอนที่เห็นตอนนี้นะคะเราจะเริ่มนำดาร์กช็อกโกแลตกับน้ำมันนะคะที่ใช้อยู่เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะไปละลายค่ะเมื่อน้ำมันกับดาร์กช็อกโกแลตเขาเนียนเข้าหากันแล้วก็คือนำมาพักให้เขาลดความร้อนลงอีกนิดนึงนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือนำของแห้งมาร่อนรวมกันค่ะในที่นี้นะคะมาดามก็นำแป้งข้าวเหนียวดำตราปาแฟนซีคาร์บนะคะกับผงโกโก้ค่ะแล้วก็เราก็จะเป็นของแห้งก็คือน้ำตาลทรายนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีค่ะแล้วก็เกลือจริงๆมาดามลืมใส่ผงฟูนะคะตอนนี้เริ่มนึกได้แล้วรีบเอาผงฟูมาใส่ตามค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือของเหลวค่ะได้แก่ไข่ไก่นะคะมาดามจะตีให้เขาฟูขึ้นนิดนึงก่อนนะคะให้เป็นฟองบับเบิ้ลใหญ่ๆค่ะคือขั้นตอนในการทำบราวนี่นี่นะคะมันมีหลากหลายมากๆเลยเพราะบราวนี่เป็นขนมที่ทำง่ายนะคะจากนั้นก็ใส่ของเหลวที่เหลือนะคะได้แก่กลิ่นวานิลากะทิแล้วก็นมสดค่ะตีต่อให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นตะกร้อมือตีก็ได้นะคะจากนั้นก็นำตัวช็อกโกแลตที่เราทำละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ตามลงไปค่ะคนให้เข้ากันใกล้จะเสร็จแล้วค่ะมาดามรู้สึกว่าทำบราวนี่นี่คือเขาง่ายนะคะแต่มาดามเองโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยทานช็อกโกแลตเท่าไหร่ค่ะแต่มาดามอยากจะบอกว่าบราวนี่สูตรนี้ยกเว้นเลยค่ะมาดามทานเยอะมากเลยค่ะในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะเทส่วนของเหลวนะคะลงไปที่ของแห้งนะคะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้บอกว่าอย่าคนนานจนเกินไปเราจะหยุดตอนไหนหยุดเมื่อเราไม่เห็นผงแป้งอะไรแล้วเขาหายไปในช็อกโกแลตหมดแล้วก็คือให้จบเลยนะคะมาดามจะสารภาพว่าลืมกดอัดตอนที่เทบราวนี่ลงไปที่ถาดค่ะเพื่อนๆเพิ่งจะมารู้ตัวว่าไม่ได้อัดคลิปช่วงนั้นเอาไว้ค่ะและที่มาดามกำลังโรยหน้าตกแต่งอยู่นี่นะคะก็คืออัลมอนด์ค่ะมาดามเอามาสับหยาบนะคะแล้วก็โรยตกแต่งข้างบนค่ะง่ายๆเลยนะคะมาดามใช้เป็นอัลมอนด์อบเกลือซื้อจากร้านสะดวกซื้อค่ะจากนั้นก็นำไปเข้าอบนะคะระยะเวลาก็คือประมาณ 20-30 นาทีวิธีการเช็คนะคะเดี๋ยวมาดามทำให้ดูนะคะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะเนื้อของบราวนี่จะต้องติดอยู่ที่ปลายไม้จิ้มฟันแล้วก็ยังดูช่ำๆนิดหน่อยแต่วันนี้มาดามสารภาพจริงว่าเตาของมาดามนี่มีความร้อนสูงมากเลยแต่เพื่อนๆดูนะคะมันสวยมากเพราะว่าเนื้อเขาจะต้องมีความแตกๆนะคะมีรอยร้าวนิดนึงนะคะไม่ได้เป็นหน้าฟิล์มนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลเยอะจนเกินไปวันนี้เป็นวันฝนตกมาดามก็พยายามหามุมที่จะมาถ่ายนะคะในที่สุดก็ต้องมาที่ในพื้นที่ทำขนมของมาดามค่ะและนี่ก็คือชิ้นขนมบราวนี่ที่แสนอร่อยของเรานะคะมาคิดจริงๆเราน่าใช้ถาด6x6 นิ้วนะเขาจะได้หนากว่านี้อีกหน่อยนึงแต่ดูความหนึบสิคะหนึบเด้งเดี๋ยวชิมนะคะมาดามยังไม่เคยชิมสูตรนี้มาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆโดยปกติเวลามาดามทำบราวนี่จะได้ชิมเล็กน้อยนะคะก็วันนี้ถือว่าชิมเยอะมากค่ะชิมไปทั้งหมด2ชิ้นค่ะ
คือมันหยุดไม่ได้จริงๆมันไม่หวานมากแล้วก็มีขมติดปลายลิ้นนิดๆนะคะแล้วก็หนึบๆหนับๆอยู่ในเวลาเราเคี้ยวอะค่ะคือดีมากค่ะบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีกลิ่นหอมของแป้งข้าวเหนียวดำด้วยค่ะมาพร้อมกับกลิ่นช็อกโกแลตหอมๆนะคะฟินมากๆเพื่อนๆลองชิมกันแล้วรู้สึกติดใจมากเลยถ้ามีโอกาสจะทำอีกค่ะขอบคุณที่เพื่อนๆชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะมาดามฝากช่องอีกแล้วนะคะหากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องมาดามหนึ่งนะคะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆให้มาดามด้วยนะคะเอาไว้เวลาที่มาดามมีคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันปิดท้ายมาดามได้แบ่งขนมนะคะไปแจกเพื่อนบ้านค่ะบ้านละ2ชิ้นนะคะมีบ้านหนึ่งมาขอเพิ่มอีกเซตหนึ่งยังมีอีกไหมนะคะลองทำกันดูนะคะเผื่อมันจะเป็นอาชีพต่อยอดได้และขนมของเราใช้แป้งข้าวเหนียวดำสไตล์ไทยด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ